ลิปนี้จะไปนิวซีแลนด์กับครอบครัวนะครับบรรยากาศของคลิปนี้อาจจะไม่เหมือนกับปกติเท่าไหร่มันจะเป็นแนววล็อกมากกว่าที่เมียคลิปนี้นะครับเราจะเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปสนามบินออกแลนด์ one way flight ไม่มีเปลี่ยนเที่ยวบินครับสภาพอากาศดีครับคาดว่าจะนำพาท่านผู้โดยสารไปถึงสนามบินด้วยเวลา 10 ชั่วโมง 50 นาทีครับผมถึงยังไม่ถึงเหรอนั่งเครื่องบินอยู่คือตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับเราอยู่ข้างนอกแล้วของสนามบินยานพาหนะที่เราเลือกใช้ในทริปนี้นะครับเป็นรถเช่าครับอันนี้เป็นหนังสือวิธีการขับรถนะครับมีภาษาไทยด้วยซื้อตั๋วมาแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นทาวเวอร์ของออกแลนด์กันนะครับเป็นตึกที่สูงที่สุดในเมืองนี้เลยเหมือนแบบโตเกียวทาวเวอร์อารมณ์นี้แหละมันสามารถดูได้รอบเมืองออกแลนด์เลย It may be over but I touch the sky there ain't no reason to cry alone ตอนนี้ครับเรามาถึงที่เวียดักฮาร์เบอร์นะครับเป็นแบบเหมือนท่าเรือเล็กๆของเมืองนี้นะครับ You're not better off when you are on your own I tried to catch you เบอร์เกอร์ชื่อแบดบอยแต่ว่าร้านชื่อเบอร์เกอร์บอยเรามาลองกินกันดีกว่าอร่อยมากมีตังค์ไม่ต้องมาซื้อแบดบอยอันต่อไปดีกว่านี่เป็นไก่เกาหลีฮะอันนี้น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะนี่รสช็อกโกแลตนี่เหมือนเมืองไทยไหมมันก็เหมือนกันหมดแหละทุกที่ก็เหมือนกันแหละมันไม่เห็นจะแตกต่างกันสักนิดเดียวเลยก็กินที่นี่ทำไมอ่ะก็บอกว่ามันอร่อย But you are on your way It's not so easy พกกี้หวานๆเฉยๆอ่ะเฮ้ยที่นี่มีเซเว่นนะครับเซเว่นของที่นี่แต่ไม่ใช่เซเว่นปกตินะครับเป็นเซเว่นหมาก11มันไม่อยู่แข็งประกับแอกวันที่2ครับเราขับรถนะครับตั้งแต่เช้าเลยจากเมืองออกแลนด์นะตรงไปยังเมืองไวโตโมครับนั่งรถมาประมาณ1-2 ชั่วโมงมั้งเนี่ยหนาวนี่เขาชี้ให้ดูอยู่พวกเองเห็นไหมมันคือหนอนเรืองแสงน่ะไวโตโมโกลเวิร์มหนอนเรืองแสงที่เมืองไทยไม่มีแต่แบบหิ่งห้อยรูปหนอนอย่างนี้นะเขาก็มีร้านอาหารให้กินก่อนเข้าถ้ำนะครับคือมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นเว้ยเข้าถ้ำเนี่ยเพื่อไปดูหนอนเรืองแสงนี่แหละมันถ่ายไม่ได้แค่นี้จริงๆอ่ะคือตามันจะเห็นเยอะกว่ากล้องอะนะครับขออนุญาตเอาภาพจากเน็ตมาให้ดูก่อนละกันนะเราก็จะนั่งเรือครับแล้วก็ไปดูหนอนที่เกาะเต็มผนังแบบนี้แหละแต่ว่าไม่สว่างขนาดนี้นะคืออะไรรู้ป่ะไม่รู้มันคือเป็นตุ๊กตาเอาไว้ใส่ที่นิ้ว Glowworm Finger Puppet เดินทางต่ออีกหลายชั่วโมงนะครับขับรถจากเมืองไวโตโมไปยังเมืองโรโทรัวครับด้วยความที่ทริปนี้มันเป็นเหมือนรถทริปอะเราก็แบบใช้เวลาส่วนใหญ่บนรถยนต์ดูวิวไปเรื่อยๆนะถึงโรงแรมที่2นะครับคือเรามาตลอดทางจริงๆที่บ้านบอกว่าวิวสวยมากเห็นแกะอะไรต่างๆนะแต่ไม่เห็นนะครับเพราะว่านอนนี่คือรถของเราใช่ไหมแต่ละห้องเราก็แยกไปอย่างนี้เลยอะโอ้จักรุซี่ในบ้านห้องกระเป็ดด้วยนะครับไม่ฟ้านะเปิดแล้วโอ้โหแล้วควันออกมาจากไหนควันอะไรอะน่ากลัวบรรยากาศของเมืองนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเมืองที่แล้วนะมันจะเป็นแบบค่อนข้างเตี้ยๆหน่อยที่จะไม่มีตึกเลยแบบสูงจริงๆเขาเขียนว่าตอนนี้เป็นเพลย์กราวด์บาร์บีคิวนะคือว่าผู้ใหญ่ก็สามารถมาเล่นปิ้งบาร์บีคิวทานตรงนี้ได้เลยกีวีนะครับเขาขายเป็นกิโลนะกิโลละ39.9 เหรียญหรือว่าประมาณ80 บาทเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผลไม้สับปะรดบ้านเรานี่คือลูกหนึ่งคงไม่แพงนะที่นี่สับปะรดลูกละ3.99 ลูก80 บาทเกือบ100 Fresh New Zealand Strawberries โอเคนะสดเดียวตอนนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านของชาวท้องถิ่นที่นี่แหละเมารีนะครับเราก็จะไปกินข้าวเย็นพร้อมดูโชว์กันนะครับ Enjoy your journey to our world of the Mau. Yoda!
ยินดีต้อนรับสู่วันที่ 3 ครับ วันนี้ที่ได้ที่เรามานะครับเป็นแนวธรรมชาตินะครับเทปัวนะครับหรือว่าน้ำพุร้อนของเมืองนี้นั่นเองที่ขับรถมาตั้งไกลตั้งแต่เมื่อวานนี้คือมาดูวันนี้เลยนะครับเป็นไฮไลท์ของเมืองนี้เลยก็ว่าได้มันต้องพุ่งยังไง มันต้องสูงนี้ไปเลยอ่ะ ยังไงเนี่ยเอาดิ มันต้องพุ่งเข้าไปเลย Come on down, มัดพูหรือว่าบ่อโคลนนั่นเอง give me a chance. I'm not crazy. This is true romance. So let your โอ้ยมันสูงแล้วโอ้ มันบังแดดนะ นี่นะเห็นไหมโอ้โหดู โอ้ย สิ มื ข ด โม เลย ย อ่ะ อะ เห็นไหม ดูดิ นี่ คือพุ่งจนแบบพระอาทิตย์ถูกบังไปแล้วอ่ะพุ่งสูงมากแม่ครับคุณแม่ แฮปปี้มากเลยอ่ะที่จะมาดูนี่แหละรอมาหลายปี head down, follow me. คือกรุ๊ปเราเนี่ยดวงดีมากๆน้ำเนี่ยมันไม่ได้พุ่งมาทั้งวันนะครับมันจะเป็นช่วงเวลาของมันแล้วเราเนี่ยแบบเป๊ะพอดีเลยอ่ะ I know you think my heart just had an ocean, but my chest is filled with sweet. ตอนนี้นะครับมาอยู่กลางแบบโอ้ได้ดูได้ดู Our love, I can never live without it. I know there's something really true about it. Come now, wherever you will be, my lover, my lover. ออกมาจากน้ำพุร้อนแล้วสิ่งต่อไปที่เราจะมาเล่นกันนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งซิกเนเจอร์ของที่นี่นะครับคือนี่เลยมันเรียกว่าอะไรเนี่ยไหนซิ่งให้ดูหน่อยมันจะลงมาตั้ง5 กิโลเมตรนะลุยเริ่มจากการขึ้นกอนโดล่านะครับหรือว่ารถกระเช้านั่นเองขึ้นไปเพื่อไปสู่ข้างบนต้องบอกก่อนเลยสำหรับใครที่ไม่รู้นะนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่แบบแอดเวนเจอร์อ่ะสำหรับใครที่ชอบกิจกรรมผ่านผลอ่ะต้องไปประเทศนี้ป่าปีนี้อายุเท่าไหร่ละ 68แล้วครับ พร้อมลงไหมครับ พร้อมครับ โกคือไปข้างหน้า พูแบ็กคือสต็อปดึงคือเบรกไปเลย going through อาจจะดูไม่ค่อยมันนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นสนามแรกคือเอาไว้ชมวิวแล้วมันก็มีสนาม2สนาม3คือแต่ละสนามมันชันขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าเอามาให้ดูอันเดียวเพราะว่าในกล้องมันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับปิ้งมันมีโมเมนต์ให้แบบถ่ายรูปฮอบบิตันครับคือที่นี่เนี่ยมันเป็นสถานที่ถ่ายทำของหนังเรื่อง The Hobbit นะครับวันนี้จะพามาดูของจริงกันที่เห็นเนี่ยพื้นที่เป็นพันไร่อะบ้านฮอบบิทมี2ไซส์นะนี่คือไซส์ที่คนยืนแล้วกลายเป็นฮอบบิทส่วนอันนี้คือบ้านเล็กที่คนไปยืนแล้วจะกลายเป็นคนฮอบบิททุกคนเนี่ยเขามีอาชีพของตัวเองนะครับอย่างเช่นบ้านนี้เป็นนักทำชีสอันนี้เป็นช่างสวนแน่นอนอันนี้ก็เป็นนักทำขนมปังส่วนฮอบบิทตัวนี้ก็ทำน้ำผึ้งนะครับคือพร็อพเขาละเอียดมากครับอย่างเช่นอันเนี้ยทำฟืนบางคนก็ปลูกผักแม้แต่ราวแขวนผ้ายังแบบถูกไซส์เลยทุกอย่างอันนี้เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในแถวนี้นะครับคิดว่าภาพสวยขนาดนี้จะมีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งไหมยินดีต้อนรับนะครับสู่วันใหม่นะครับกำลังจะเดินทางไปเกาะใต้นะครับหลังจากเราอยู่เกาะเหนือมาหลายวันละอันนี้คือรถคันที่เราใช้มาหลายวันนะครับนี่คันนี้เลยตัวนี้อาจจะดูไม่ใหญ่มากจริงมันใหญ่แบบใหญ่มากอะที่ข้างหลังคือใส่ของได้เยอะมากนะครับก็เราจะเซกู๊ดบายมันละเดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องบินกันแล้วเดี๋ยวเจอกันที่เกาะใต้ครับขึ้นเครื่องบินนะครับจากสนามบินเดิมเลยออกแลนด์นะครับบิน1 ชั่วโมง 55 นาทีไปยังสนามบินควีนส์ทาวน์ที่อยู่ในเกาะใต้ครับพอถึงปุ๊บเนี่ยเห็นวิวก็ตกใจแล้วอ่ะคือสวยมากคืออาหารเย็นของเราในวันนี้นะครับคือร้านเบอร์เกอร์ที่ชื่อว่า Inferk We Trust เป็นร้านที่ดังที่สุดที่นี่นะครับคนต่อคิวเยอะแค่ไหนเหรอ อยากรู้ไหม
ปลายแถวแล้วกันโอ้ไม่ธรรมดากินเลยแล้วกันนะ1 คำทวนดูดินะฮะตรงนี้ไม่มีไข่มีอะไรด้วยเนี่ยโหเยอะมากอะแต่ละอย่างแต่กัด1 คำให้ดูก่อนว่าคุ้มค่าการรอคอยหรือเปล่านะฮะ โอเคนะ กัดไม่ได้ ชิ้นใหญ่เกิน ได้แค่นั้นแหละเอ้ย อร่อยมาก อร่อยมาก รอบนี้ก่อนแรก กินแบบปิดตาเลย เอ้ย อุ้ย อะไรหล่นลงมา ถามว่าอร่อยไหมผมให้ไปเลยแล้วกัน9 เต็ม 10 คะแนนเป็นเบอร์เกอร์ที่โอเค เยี่ยม อันนี้เรามาต่อกันกับสกายไลน์นะครับคือมันเป็นที่ไว้เล่นลูชแหละแต่ว่ามันแบบที่เราไปอ่ะจริงๆเรากะไปดูวิวเฉยๆเพราะว่ามันเป็นจุดที่สูงที่สุดของเมืองนะครับเราสามารถเห็นวิวได้ทั้งเมืองทั้งเกาะแล้วก็ทะเลอะไรเงี้ยเราเลยขึ้นไปข้างบนกัน พอขึ้นมาถึงนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะให้ภาพอธิบายแทนคำพูดแล้วกันนะมันแบบสวยมากอะไอที่เห็นวิ่งอยู่นั่นก็คือลูชนะครับเราก็เลยตัดสินใจว่าทั้งครอบครัวเราจะไปซื้อตั๋วเล่นกันละกันโชคดีมากนะครับที่แบบมีหมวกอันนึงอ่ะมันมีคนแปะที่ติดโกโปรพอดีนี่ก็เลยเอามาแปะหัวเลยฟุตเทจต่อไปนี้นะครับผมจะให้ทุกคนดูกันแบบเต็มๆเลยละกันเพราะว่าภาพมันสวยมากจะไม่มีการตัดต่อทั้งภาพและเสียงเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนจะได้รู้สึกเหมือนแบบอยู่กับผมตรงนั้นเลยอ่ะส่วนใครที่ไม่ใช่สายซิ่งนะครับคุณสามารถข้ามไปได้ในนาทีที่ 15 นะ So one more time, guys. Come forward. Turn to the handlebars. รถมาแรงก็ต้องแซงทางโค้งโอ้ว้าวโอ้ยมาแรงมากนี่เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหล้อปัดโอ้อะไรแล้วครับอะไรโอ้โหไม่เด็กครับไม่เด็กว้าวจ้าไม่เด็กว้าววู้ไม่เด็กนะครับไม่เด็กโอ้โหมันออโต้เบรกเข้าไปแล้วเนี่ยวู้โอ้เข้าหน้าผมอรุณสวัสดิ์ครับกิจกรรมแรกของเราในวันนี้มินิกอล์ฟท่ามกลางบรรยากาศรอบภูเขาเบอร์ดี้ที่อยู่เกาะใต้เนี้ยไปหลายที่มากเลยอะไม่รู้จะตัดต่อยังไงเลยครับอันนี้มันเป็นบันจี้จัมป์แห่งแรกของโลกนะคิดดูสะพานที่เขาสร้างไว้โดดบันจี้จัมป์แห่งแรกของโลกอะปัจจุบันมันยังใช้งานได้อยู่เลยอะระหว่างทางก็ได้ไปแย่งเด็กนิวซีแลนด์เล่นของเล่นของเขาเอาจริงมันแอบเปิดหูเปิดตาได้นึงนะอยากให้ในเมืองไทยอ่ะของเล่นสาธารณะมันสนุกได้แค่ครึ่งหนึ่งของอันนี้ผมว่าก็ดีมากๆแล้วครับแล้วก็ต้องขอบคุณฝรั่งคนนี้นะครับที่เขาเป็นเจ้าของสวนอ่ะคือเขารวยมากๆอยู่แล้วดูบ้านเขาดิแต่แบบยังมีจิตใจอาสาที่พาเราไปชมสวนผลไม้ของเขาอะครับและผลไม้ของเขาอะครับก็หอมมากๆการที่ได้จุดเตาผิงไฟครั้งแรกหรือว่าขับรถเป็นวันๆเพื่อไปดูต้นไม้แค่ต้นเดียวในเมืองวรรณกะมันไม่ได้สวยแค่ปลายทางนะครับแต่ระหว่างทางอ่ะมันก็อุดมไปด้วยธรรมชาติได้ไปเลี้ยงปลาแซลมอนในฟาร์มแล้วก็กินมัน
เดินเทรคกิ้งตั้งนานในวันฝนตก เพื่อไปค้นพบว่าเขาปิดเดินต่อไม่ได้ ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงขนาดไหน เพื่อได้ผลลัพธ์ IG แค่รูปเดียวคงเหมือนนักผจญภัยที่ Antarctic Center แห่งนี้แหละครับที่หลายคนเขาผจญภัยไปขั้วโลกใต้ โดยใช้อุปกรณ์ที่แบบโคตรทรหดโอ้มันไปยากนะกว่าจะถึงอ่ะต้องลำบากขับสโนว์โมบิลบ้างเจอเพนกวินบ้างให้หมาลากบ้าง ทุกทรมานกับอุณหภูมิที่ติดลบตลอดเวลามันไม่ได้สำคัญที่ปลายทางหรอกครับเพราะปลายทางมันก็เป็นแค่ปลายทางอ่ะมันสำคัญมากกว่าว่าทุกวินาทีที่คุณกำลังเดินทางอยู่อ่ะคุณมีความสุขหรือเปล่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้และอยากให้ทำคลิปบอสไปเที่ยวอีกนะครับก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างตอนนี้เลยและเหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับขอบคุณเลยที่กดแชร์ Like Subscribe ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากไปแล้วเจอกัน